เดี๋ยวไก่นะถ่ายภาพปลาเยอะไหมตัวเล็กกับตัวใหญ่อ่ะอ๋อเนี่ยเต็มบ่อเลยแต่มันไม่ค่อยเปิดบ้างปิดบ้างเปิดอยู่พูดอะไรไหม ได้เนี่ยไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวถ่ายรูปหนึ่งเท่รูปหนึ่งเนี่ยตรงกลางเลยถึงปะซ้ายเลยตรงสุดเลยเลี้ยวซ้ายได้เจอกันนะ
ถ่ายแล้วหล่อมากถ่ายอะไรครับ ถ่ายเล่น แบบมันถ่ายว่าแบบเผยๆแบบจะฝึกน้ำแบบสารวัตรอ่ะ เขาถ่ายหัวที่ ดาราไม่ต้องแปลกหรอกครับผม สาทรโอ้โห ไกลไหม ไกลเวอร์เลยเอาที่มาปั่นจักรยานเลยเหรอครับ ใช่แล้วก็ถ่ายรูปไปด้วย ใช่ โอเคเจอพี่ตั้งแต่ข้างนอกแล้ว อ๋อ ที่ผมปั่นจักรยาน ใช่รอบๆนี้แหละ ผมดูด้วยนะ ได้ครับผม